ย้อนกลับไปเมื่อพฤษภาปี 2558 นะคะช่วงนั้นมีงานวิวาห์สุดอลังการเรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town เลยทีเดียวกับงานแต่งของนางเอกซุปตาอย่างชมพู่อารยากับนักธุรกิจหมื่นล้านสุดหล่ออย่างน็อตวิสรุตแห่งอาณาจักรสายไฟ V9 มีบุคคลดังจากหลากหลายวงการเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นงานแต่งแห่งปีมากๆวันเวลาผ่านมาครบ10 ปีแล้วจ้าชมพู่น็อตมีทายาทที่น่ารัก3 คนอย่างสายฟ้าพายุและน้องเกลครอบครัวอบอุ่นและน่ารักมากๆนะคะเป็นครอบครัวซุปตาตัวจริงและยังเป็นครอบครัวที่มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดแม้จะรวยระดับหมื่นล้านแต่วิถีของพ่อน็อตแม่ชมรวมถึงเด็กๆไม่ได้หรูหราตลอดซีนและแน่นอนว่าในโอกาสครบรอบแต่งงานพ่อน็อตเองก็ได้ทำเซอร์ไพรส์แบบน่ารักกับของขวัญที่เป็นช่อดอกไม้วางไว้ในห้องให้กับภรรยาสุดที่รักซึ่งชมพู่ถึงกับบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเกือบมองไม่เห็นเพราะกลมกลืนกันไปหมดเลยทีเดียว